catch 'em all. สวัสดีครับผมเต้ AP9 นะครับผมวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลงคลิปนะครับการลงดัน49นะครับผมดันเลเวล49แบบเป็นทีมนะครับผมซึ่งอันเนี้ยมีหลายๆคนนะครับถามเข้ามานะครับเพราะว่ามันเกิดปัญหาเข้ามาครับว่าเวลาลงดันทีมเนี่ยมีบางคนนะครับผมไม่เข้าใจการลงดันเลเวล49เนี่ยครับผมก็คือการเข้าไปตีบอสแล้วก็เกิดการตายขึ้นมานะครับผมทำให้พากันตายยกทีมอะไรเงี้ยทำให้บางคนนะครับเสียรอบดันนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะพากันไปดูครับรับรองว่าหายหัวร้อนแน่นอนครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีการลงดัน49เลยครับว่าลงยังไงให้ถูกต้องลงยังไงไม่ให้เพื่อนด่านะครับไปดูครับโอเคครับอันดับแรกให้เราเข้าไปที่ดันสุดทะเลเหนือหรือดัน49นั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาลงนะครับเป็นคนนำปาร์ตี้ลงนะครับผมไปเลยโอเคครับรอสักครู่นะครับผมรอทีมเข้ามานะครับผมครบ4คนเราจะไปครับผม3แล้วครับผมอีกคนหนึ่งมาครบแล้วก็ลุยเลยครับผมไปโอเคครับเมื่อเราเข้ามาถึงหน้านี้นะครับผมให้เราวิ่งไปเคลียร์บอสนะครับด้านซ้ายบนก่อนนะครับผมตรงนี้จะยังไม่ค่อยมีปัญหาเลยครับก็จะยังเคลียร์ตามปกตินะครับผมตีไปนะครับผมตีให้เรียบร้อยนะครับผมด้านบนนะครับผมเสร็จแล้วเราโยกลงมาด้านล่างนะครับหรือทางด้านขวานี่ครับผมตีนะครับตรงนี้เคลียร์ให้จบนะครับทั้งฝั่งบนและฝั่งทางนี้นะครับโอเคครับเสร็จแล้วจุดสำคัญคือตรงกลางเนี่ยแหละครับผมห้ามเข้าไปตีข้างในนะครับผมเราจะต้องดึงนะครับดึงพวกมอนเตอร์เนี่ยให้มาบริเวณใกล้ๆกับบันไดให้มากที่สุดนะครับเพื่ออะไรเพื่อป้องกันพายุลูกเห็บนะครับจะตกลงกลางกระบาลนะครับผมเพราะว่าถ้าพายุลูกเห็บเนี่ยตกกลางกระบาลเนี่ยเราจะสูญเสียเลือดลมค่อนข้างเยอะนะครับผมทำให้เราอาจจะเสียชีวิตก่อนกำหนดได้นะวิธีการนะครับคือนี่ครับผมดึงออกมาเลยครับลากออกมานะครับผมออกมาตีข้างนอกครับอย่าไปตีตรงฝนกดครับผมเพราะถ้าบางคนไม่ดูเนี่ยวิ่งลุยเข้าไปเปิดบอทแบบไม่ดูนะครับผมก็อาจจะไปตายกลางฝนได้นะครับผมทำอย่างนี้นะครับผมลากมาตีตรงบันไดนะครับผมไม่ยากครับตรงนี้มาเสร็จจากตรงนี้ครับแล้วก็ไปกันต่อครับระหว่างทางนะครับเราจะโดนพายุลูกเห็บตกกลางกระบาลเป็นช่วงๆนะครับผมให้เรารีบวิ่งไปนะครับผมในโซนนี้เราจะไม่สามารถใช้วิชาตัวเบาได้นะครับผมเราเก็บของลายทางไปด้วยนะครับผมจะมีของลายทางแล้วเก็บไปด้วยโอเคครับผมก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปดึงบอลมานะครับผมไปล่อบอสมานะจิ้มครับล่อบอสมาครับล่อออกมาครับผมพยายามอย่าไปตีตรงพายุลูกเห็บนะครับตกกลางกระบาลนี่เสียชีวิตเลยนะครับผมพยายามดึงออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับเท่าที่จะดึงมาได้นะครับผมแล้วก็มาตีด้านนอกครับผมเท่านี้แหละครับผมสำหรับใครไม่รู้นะครับผมนี่แหละครับทำแบบนี้นะครับผมอย่าไปตีข้างในนะตีข้างในตายยกทีมนะครับผมแล้วผมแนะนำนะผมถ้าจะให้ดีๆแบบชัวร์ๆนะครับให้เอาหมอมาสัก2คนนะครับผมช่วยกันฮิวเลือดนะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นตัวสร้างดาเมจหนักๆครับจะเป็นทวนก็ได้นะครับหรืออาชีพอะไรก็ได้นะครับที่สามารถสร้างดาเมจได้ค่อนข้างรุนแรงนะครับผมจะไม่แนะนำให้แปลงร่างนะครับผมถ้าใครที่เล่นหมอนะครับผมเพราะอาจจะฮิวเลือดให้เพื่อนไม่ทันนะครับนอกจากฮิวเลือดให้เพื่อนไม่ทันตัวเองอาจจะตายด้วยนะครับผมให้ตีเป็นโหมดธรรมดาอย่างนี้ไปนะครับผมไม่ต้องแปลงร่างนะครับผมสำหรับหมอนะเพราะเราเข้ามาฮิวเลือดให้เพื่อนนะครับผมไม่ได้มาทำดาเมจมากมายนะครับผมคอยซัพพอร์ตให้เพื่อนนะโอเคนะครับเรียบร้อยบอสตายนะครับผมรับรางวัลก็จบไปนะครับผมสำหรับการแนะนำนะครับผมคลิปการลงดันเลเวล49นะครับผมสำหรับมือใหม่คนไหนนะครับดูแล้วก็เอาเทคนิคนี้ไปลองใช้ดูนะครับผมจะได้ผ่านได้ง่ายนะครับผมแฮปปี้กันทุกคนนะครับโดยที่ไม่เสียรอบดันนะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับผมก็ฝากนิดนึงนะครับผมสำหรับใครสนใจจะเข้าพักนะครับเข้ากิลด์เดียวกับผมครับก็ลองมายื่นคำสมัครได้นะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ